แล้วยังก็พอมันต่อตำนานโดยชวนปีโอเคต้องเอาเมียมาตำหนักว่าไม่ประมาณปีตำนานปีตำหนักเมื่อนั่นน้องชูตุนมั้ยยอมชั่วโมงสมัติอะไรนี่เฮานี่บัตรศพเอ็งเมียบ้ามึงไม่เนี่ยจบนี่ใหญ่ใจอันใหญ่บนชัวบนแรงกอดเชียเนี่ยปลาเด้อใช่กอดเด็กจิ้มเราตาลูกฟันคนไหนดิจิ้มเนอะไอ้ฟันคนไหนเสียท่าที่บอกดูเนี่ยราคาที่โอเคจำเอาพลังไปจุก